สวัสดีค่ะหมอกัญญมลอายุรแพทย์โรคไตค่ะโดยวันนี้ค่ะหมอจะพูดถึงภาวะแทรกซ้อนอย่างหนึ่งที่สำคัญนะคะก็คือภาวะความดันโลหิตต่ำขณะฟอกเลือดผู้ป่วยที่รับการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมค่ะก็อาจจะมีปัญหามีภาวะแทรกซ้อนเฉียบพลันระหว่างการฟอกเลือดได้บ่อยๆแล้วก็อาจจะมีอยู่ด้วยกันหลากหลายปัญหาแล้วก็อาจจะมีอยู่ด้วยกันหลากหลายภาวะแทรกซ้อนนะคะซึ่งในภาวะนี้ค่ะจะเป็นภาวะแทรกซ้อนที่พบได้บ่อยในการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมนะคะอาจจะพบได้ถึงประมาณ 15-50% เลยค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าผู้ป่วยท่านใดนะคะฟอกเลือดแล้วก็มีความดันโลหิตต่ำขณะฟอกเลือดบ่อยๆค่ะอันนี้อาจจะทำให้ท่านมีการฟอกเลือดที่ไม่เพียงพอนะคะแล้วก็ตัวเส้นเลือดที่ทำการฟอกเลือดค่ะอาจจะมีปัญหาเรื่องการอุดตันได้เพิ่มอัตราการเกิดโรคหัวใจขาดเลือดได้ค่ะโดยปัจจัยเสี่ยงที่มีผลต่อความดันโลหิตต่ำขณะฟอกเลือดนะคะก็ได้แก่ความดันตัวบนก่อนฟอกเลือดค่ะต่ำกว่า100มิลลิเมตรประหลอดนะคะก็เวลาเราวัดความดันนะคะจะมีความดัน2ตัวนะคะก็คือความดันตัวบนกับความดันตัวล่างค่ะก่อนที่ท่านจะเข้ารับการฟอกเลือดทุกครั้งนะคะคุณพยาบาลเขาก็จะมีการมาเช็คความดันค่ะเราจะดูที่ความดันตัวบนนะคะถ้าความดันตัวบนน้อยกว่า100มิลลิเมตรประหลอดค่ะหลังจากที่ท่านเข้าเครื่องฟอกไตแล้วค่ะก็อาจจะมีความเสี่ยงของการเกิดภาวะความดันโลหิตต่ำขณะฟอกเลือดได้นะคะนอกจากนี้ปัจจัยเสี่ยงอื่นๆก็อย่างเช่นคนไข้อายุมากกว่า65ปีค่ะมีโรคหัวใจและหลอดเลือดร่วมด้วยมีโรคเบาหวานโรคระบบประสาทอัตโนมัติทำงานผิดปกตินะคะมีภาวะการขาดอาหารหรือว่ามีภาวะโลหิตจางที่รุนแรงเป็นต้นค่ะโดยความหมายของคำว่ามีภาวะความดันโลหิตต่ำขณะฟอกเลือดอันนี้จะมีอยู่ด้วยกันหลากหลายความหมายนะคะก็อย่างเช่นว่าความดันโลหิตตัวบนนะคะต่ำกว่า90มิลลิเมตรประหลอดก็อย่างที่หมอบอกเมื่อกี้นะคะถ้าเกิดก่อนฟอกต่ำกว่า100อยู่แล้วก็ฟอกไปสักระยะหนึ่งค่ะอยู่ในเครื่องฟอกไตเนี่ยก็มีโอกาสที่ความดันตัวบนก็จะต่ำกว่า90ได้นะคะต่อไปก็คือหมายถึงภาวะที่มีความดันโลหิตตัวบนลดลงมากกว่า20-30มิลลิเมตรประหลอดอันนี้ก็จะหมายถึงว่าอย่างเช่นมาถึงแล้วความดันเช่นความดัน160นะคะฟอกไปฟอกมาเหลืออยู่120อย่างเงี้ยก็คือความดันตัวบนลดลงมากกว่า30มิลลิเมตรประหลอดอันเนี้ยเราก็จะเรียกว่าเป็นความดันโลหิตต่ำขณะฟอกเลือดได้ค่ะหรือว่าอาจจะมีอีกอันนึงก็คือจะเป็นค่าเฉลี่ยของการวัดความดันซึ่งอันนี้คุณพยาบาลเขาจะเป็นคนดูในจากการมอนิเตอร์เครื่องเองนะคะโดยคำจำกัดความเหล่านี้ค่ะก็จะเกิดร่วมกับคนไข้มีอาการแสดงของการที่เลือดไปเลี้ยงเนื้อเยื่อต่างๆลดลงนะคะอาการที่ผู้ป่วยควรจะต้องแจ้งคุณพยาบาลหรือว่าคุณหมอก็อย่างเช่นมีตะคริวนะคะมีมึนศีรษะค่ะมีสมองขาดเลือดนะคะสมองขาดเลือดเนี่ยก็คืออาจจะมีชาไปซีกนึงนะคะแขนขาอ่อนแรงมีปากเบี้ยวพูดไม่ชัดได้อันนี้ถ้าเกิดว่าระหว่างฟอกเลือดอยู่แล้วมีอาการเหล่านี้ค่ะรีบแจ้งนะคะหรือว่ามีอาการของกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดลักษณะของกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดคนไข้ก็จะมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกนะคะจะเป็นเจ็บเหมือนมีอะไรหนักๆมาทับที่บริเวณหน้าอกของเรานะคะก็จะเป็นตรงบริเวณหน้าอกด้านซ้ายค่ะสำหรับผู้ป่วยไตเรื้อรังที่ฟอกเลือดตายนะคะท่านใดเป็นเบาหวานค่ะบางทีอาการของกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดค่ะท่านอาจจะมีอาการไม่ได้ชัดเจนนะคะคนไข้บางคนอาจจะใช้คำว่าไม่รู้สึกว่าไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวรู้สึกว่าเหนื่อยหรืออาจจะไม่ได้รู้สึกเป็นหนักอกอะค่ะก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่อยู่ในเครื่องฟอกค่ะจากท่านที่ฟอกเลือดอยู่ดีๆนะคะท่านรู้สึกถึงความไม่สบายของการที่อยู่ระหว่างที่ฟอกเลือดอะค่ะอันนี้ก็จำเป็นจะต้องแจ้งคุณพยาบาลทุกครั้งนะคะอาจจะยังไม่ถึงเวลาที่มาวัดความดันตามรอบก็อาจจะต้องแจ้งก่อนเพื่อให้มาวัดความดันก่อนเวลานะคะนอกจากนี้อาจจะมีอาการปวดท้องจากลำไส้ขาดเลือดก็ได้อย่างนี้เป็นต้นค่ะลักษณะของอาการปวดท้องจากลำไส้ขาดเลือดก็คือคนไข้จะมีอาการปวดที่ท้องแล้วก็อาจจะเป็นปวดมวลท้องนะคะแล้วก็ท่านอาจจะมีอาการปวดที่เป็นปวดรุนแรงมากกว่าปกติค่ะอันนี้ท่านอาจจะยังไม่ได้แยกได้นะคะก็คือระหว่างที่ท่านนอนฟอกเลือดอยู่นะคะแล้วก็ถ้าเกิดมีอาการปวดท้องเมื่อไหร่ก็ตามค่ะก็จำเป็นจะต้องแจ้งคุณพยาบาลที่ฟอกเลือดท่านนะคะเพื่อจะรายงานคุณหมอต่อไปค่ะโดยสำหรับสาเหตุของการเกิดความดันโลหิตต่ำขณะฟอกเลือดค่ะอันนี้ก็สาเหตุหลักๆก็จะเป็นจากการที่ว่าดึงน้ำออกจากร่างกายมากเกินกว่าที่ควรจะเป็นนะคะซึ่งก็จะมีวิธีการแก้ไขหลากหลายอย่างนะคะอันแรกก็คือต้องระวังเรื่องของน้ำหนัก
หนักตัวที่จะเพิ่มขึ้นมากนะคะในสิ่งที่คนไข้จะช่วยได้ก็คือจำเป็นจะต้องคุมน้ำหนักค่ะโดยทั่วไปเราก็แนะนำว่าน้ำดื่มต่อวันนะคะหมายถึงใน24ชั่วโมงค่ะไม่ควรจะทานน้ำดื่มเกิน800ซีซีต่อ24ชั่วโมงนะคะอันนี้ก็จะหมายถึงในกรณีที่ท่านไม่มีปัสสาวะแล้วนะคะแล้วก็น้ำ800ซีซีจะหมายถึงรวมทั้งหมดเลยนะคะหมายถึงน้ำเปล่าที่ทำดื่มนะคะน้ำแกงนะคะน้ำแข็งน้ำต่างๆทั้งหมดเลยนะคะอันนี้จะหมายถึงน้ำใน24ชั่วโมงทั้งหมดค่ะสำหรับท่านใดที่อาจจะยังมีปัสสาวะอยู่นะคะสามารถที่จะดูตามปัสสาวะที่ออกได้นะคะส่วนใหญ่เราก็จะใช้ว่าใน24ชั่วโมงค่ะไม่ให้น้ำหนักขึ้นเกิน 0.5 ถึง 1 กิโลกรัมต่อวันนะคะวิธีทำก็คือตื่นนอนทุกเช้ามานะคะก็มาชั่งน้ำหนักที่กิโลเครื่องเดิมนะคะกิโลที่ท่านชั่งก็ควรจะต้องเป็นกิโลดิจิตอลที่มีตัวเลขชัดเจนนะคะไม่แนะนำให้ใช้เป็นกิโลเข็มนะคะอันนี้ท่านอาจจะเอียงซ้ายหรือว่าเอียงขวาเข็มมันก็จะไม่เท่ากันแล้วนะคะใช้เป็นกิโลดิจิตอลแล้วก็ตื่นเช้ามานะคะเข้าห้องน้ำค่ะปัสสาวะให้เรียบร้อยนะคะว่าท่านมีปัสสาวะหรือเปล่าค่ะแล้วก็แต่งกายด้วยชุดเดิมๆนะคะส่วนใหญ่ก็จะแนะนำเป็นชุดนอนที่เป็นชุดบางๆเบาๆนะคะแล้วก็เป็นตัวเดิมๆนะคะแล้วก็ชั่งน้ำหนักตอนเช้าค่ะว่ากี่กิโลนะคะก็24ชั่วโมงต่อ1วันไม่ควรจะขึ้นเกิน 0.5 ถึง 1 กิโลกรัมต่อวันค่ะถ้าเกิดเกินมากกว่านี้นะคะอาจจะมีปัญหาเรื่องการที่เวลาท่านไปฟอกแล้วจะทำให้มีภาวะความดันโลหิตต่ำขณะฟอกเลือดได้ค่ะรวมทั้งจำเป็นจะต้องจำกัดเกลือในอาหารนะคะการจำกัดเกลือในอาหารเนี่ยก็คือโดยทั่วไปอาหารที่มีคำว่าเค็มนะคะปลาเค็มไข่เค็มหมูสวรรค์เนื้อสวรรค์อะไรประมาณนี้นะคะที่มีคำว่าเค็มเนี่ยก็พยายามเลี่ยงแล้วนะคะรวมทั้งอาหารที่สมมติท่านทานอาหารที่เป็นลักษณะเป็นน้ำอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามทานเฉพาะตรงเนื้อนะคะตรงน้ำก็พยายามทิ้งไปพยายามไม่เติมน้ำปลาไม่เติมซอสอะไรเพิ่มเติมนะคะเพราะว่านี่ก็จะเป็นโซเดียมที่มักจะมีแนวโน้มที่จะเกินอยู่แล้วค่ะนอกจากนี้นะคะสำหรับว่าบางท่านนะคะเวลาฟอกไตเสร็จอะค่ะถ้าเกิดว่าเรามีการที่เซตน้ำหนักแห้งต่ำกว่าที่จะเป็นนะคะอันนี้หมอก็หมายถึงว่าสมมติว่าที่จริงแล้วน้ำหนักที่ควรจะเป็นของท่านหลังจากที่ฟอกเลือดเสร็จแล้วเช่นสมมติควรจะเป็น50กิโลกรัมนะคะแล้วก็เราไปตั้งน้ำหนักที่ต่ำกว่าความเป็นจริงเล็กน้อยนะคะเช่นตั้งเป็น49กิโลครึ่งอย่างเงี้ยค่ะในครึ่งกิโลที่เครื่องพยายามจะดึงน้ำหนักลงมาเนี่ยก็อาจจะทำให้ท่านมีความดันโลหิตต่ำได้ซึ่งอันนี้คนไข้อาจจะมีอาการได้นะคะก็คือจะมีอาการของมีตะคริวได้นะคะมีหูอื้อเวียนศีรษะมีคลื่นไส้อาเจียนได้นะคะอันนี้ถ้าเกิดว่าระหว่างที่ท่านฟอกอยู่หรือว่าฟอกเสร็จแล้วนะคะอันนี้ก็จำเป็นจะต้องแจ้งคุณพยาบาลรับทราบเพื่อแจ้งคุณหมออีกทีนึงค่ะอย่างอื่นก็อย่างเช่นการรับประทานอาหารระหว่างฟอกเลือดค่ะการที่ท่านทานอาหารระหว่างฟอกเลือดจะทำให้เลือดไปเลี้ยงลำไส้มากขึ้นนะคะทำให้มีความดันโลหิตต่ำขณะฟอกได้ค่ะดังนั้นระหว่างฟอกเลือดไม่ให้ทานอาหารนะคะผู้ป่วยที่มีเรื่องของโลหิตจางมีภาวะซีดค่ะกลุ่มนี้ก็จะทำให้มีความดันโลหิตต่ำได้นะคะซึ่งในเรื่องของระดับผลเลือดค่ะอันนี้คุณหมอจะเป็นคนดูแลแล้วก็ปรับยาให้ท่านอยู่แล้วค่ะข้อต่อไปก็คืออาจจะมีความดันโลหิตต่ำขณะฟอกจากยาความดันที่ท่านทานค่ะสำหรับท่านใดที่มีความดันโลหิตต่ำในวันฟอกเลือดค่ะคุณหมออาจจะแนะนำให้หยุดยาที่ลดความดันโลหิตเฉพาะวันที่ฟอกเลือดนะคะโดยอาจจะเลือกหยุดเป็นบางตัวหรืออาจจะเลือกหยุดเป็นทุกตัวเลยก็ได้ในวันที่ฟอกอันนี้ก็จะขึ้นกับการพิจารณาของคุณหมออีกทีนะคะอันนี้ท่านก็จะต้องรู้ว่ายาตัวไหนเป็นยาความดันแล้วก็วันที่ฟอกค่ะคุณหมอให้หยุดหรือเปล่านะคะบางทีถ้าเกิดว่าเราให้หยุดยาความดันก็อาจจะแนะนำให้ถือยาความดันมาด้วยนะคะแล้วก็สมมุติว่าถ้าเกิดว่าตอนฟอกความดันเกิดสูงขึ้นจริงๆก็อาจจะค่อยไปกินในระหว่างเข้าเครื่องแบบนี้เป็นต้นค่ะนอกจากนี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่คุณหมอแล้วก็คุณพยาบาลจะปรับให้ท่านนะคะตอนที่รับการฟอกเลือดไตค่ะอย่างเช่นปรับน้ำยาฟอกเลือดนะคะหรือว่าปรับเวลาให้จากปกติฟอก4ชั่วโมงอาจจะกลายเป็นฟอกเกิน4ชั่วโมงแบบนี้เป็นต้นนะคะก็จะเห็นว่าสำหรับภาวะความดันโลหิตต่ำในผู้ป่วยฟอกเลือดไตขณะฟอกเลือดไตนะคะก็จะมีสาเหตุด้วยกันหลากหลายอย่างนะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีการปฏิบัติตัวบางอย่างค่ะที่ผู้ป่วยก็จะสามารถที่จะช่วยลดภาวะนี้ได้นะคะรวมทั้งอาการบางอย่างที่ถ้าเกิดท่านมีความรู้ว่าอาการแบบนี้นะคะท่านควรจะแจ้งคุณหมอก็รีบแจ้งนะคะเพราะว่าภาวะนี้ก็เป็นภาวะที่เกิดขึ้นได้บ่อยแล้วก็ถ้าเกิดบ่อยๆนะคะก็จะทำให้ความพอเพียงในการฟอกเลือดของท่านไม่พอนะคะพอไม่พอเนี่ยก็จะส่งผลเสียในอีกหลายๆด้านตามมาค่ะ
แล้ววันนี้ค่ะหมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะท่านใดที่คิดว่า channel นี้มีประโยชน์นะคะสามารถไปติดตามเพิ่มได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะทางFacebook นะคะแฟนเพจหมอตั้งชื่อเดียวกันเลยนะคะหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลค่ะท่านใดที่ต้องการแนะนำวิดีโอนะคะฝากไว้ใต้คอมเมนต์ได้เช่นกันค่ะเรียนรู้เรื่องไตกับหมอไตให้คำตอบโดยแพทย์หญิงกัญญมลสวัสดีค่ะ